ลิงก์ลิสต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะเอาไปเร็วๆเรียนเร็วเรียนไวจบไวเรียนไวจบไวนะลิงก์ลิสต์เป็นยังไงบ้างลิงก์ลิสต์คือลิงก์เราพอนึกออกแล้วลิงก์คือการเชื่อมโยงถูกไหมผมขออนุญาตขยายลิงก์คือการเชื่อมโยงคือการเชื่อมโยงอะไรครับของสองสิ่งลิงก์ก็คือ A ลิงก์ไป B ก็คือ A เชื่อมไป B ถูกไหม B ลิงก์ไป C คือ B เชื่อมไปที่ C ก็เหมือนกับการทำเครือข่ายการลากเส้นเครือข่ายนั่นคือลิงก์ลิสต์ก็คือรายการการเชื่อมโยงดูตัวอย่างซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับอะไรครับ array เราเรียนไปแล้วคืออะไรครับ array อะไรที่มันเก็บข้อมูลเป็นชุดแบบว่าเป็นแบบแต่มันจะมีแถวมีคอลัมน์มีโรแบบนี้ถูกไหมครับใช่คือให้ดูเป็นข้อมูลคือถ้าให้มองเนี่ยคือตัวเลขของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอยู่สองคือข้อมูลที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่เป็นแบบ array ฝั่งอะไรครับฝั่งเนี้ยเห็นไหมเป็นชั้นเป็นแถวมาถูกไหมครับ array มีกี่มิตินะ1 มิติ2 มิติ3 มิติ4 มิติก็ได้แล้วแต่เราได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่2 ถึง 3 มิติแต่อะไรครับแต่อยู่ที่การอ้างอิงอินเด็กซ์ที่ชี้ไปนั่นเองเราเห็นคือ1 มิติเรานึกออกก็คือแถวหรือโรหรือคอลัมน์ถ้า2 มิติคือเป็นตาราง3 มิติคือเป็นลูกบาศก์4 มิตินี่คือมันอาจจะมีแกนอื่นเข้ามาซึ่งในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่เข้าใจมันตีมันเป็นอะไรครับเป็นภาพยากนะครับฉะนั้น link list ลองดูนะ link list เนี่ยถ้าภาพคืออะไรครับเรามี data ที่เก็บ data ที่1ที่2ที่3ที่4นะครับแล้วก็ไอ้ลูกเนี้ยไอ้กล่องเนี่ยมันจะมีคำว่า link เหมือนกับ data ที่1เนี่ยฮะได้1นะคือ header node คือโหนดเริ่มแรกของมันเนาะเริ่มแรกของมันเลยนะเนี่ยเริ่มต้นของมันเลยคือหัวแถวพูดง่ายหัวแถวมันเนี่ยนี่ก็เรียก header node ส่วน data เนี่ยนะ data 1 data 2 3 4 5เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น info คือข้อมูลซึ่งก็คือไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสหรอกคือในบางเล่มมันอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวคอนเทนต์อะไรก็ว่าไปแต่ว่าให้รู้ว่ามันคือที่เก็บอะไรครับข้อมูลใช่ไหมครับข้อมูลส่วนลิงก์ก็คือ data ของมันเนี่ยมันจะเชื่อมไปที่แถวไหนต่อเหมือนขบวนรถไฟเป็นโบกี้โบกี้1 2 3และ4เพราะฉะนั้นคือเริ่มต้นนะครับ header ที่1เนี่ย header เนี่ยมันชี้เห็นไหมได้1ชี้ไปที่จะได้2ชี้ไป3ชี้ไป4แต่4เนี่ยไม่ไปไหนต่อเพราะเป็นนันคืออะไรครับเป็นค่าว่างหมายความว่าไม่ชี้ไปไหนแล้วแสดงว่าไอ้ data ที่4เนี่ยเป็นบล็อกที่สุดท้ายของมันแล้วต่อเนื่องนะครับทีนี้อธิบายแล้วเนาะโครงสร้างการคำนวณแบบ1คล้ายกับ array จำได้ไหมคล้ายกับ array คล้ายกันนะเป็นเส้นเหมือนกันเห็นป่ะแต่นี่ใช้อะไรครับใช้อินเด็กเป็นตัวอะไรครับอ้างอิงจำได้นะอะไรคืออินเด็กเริ่มที่0เพราะลิงก์ก็เหมือนกันคล้ายกันแหละแต่การเชื่อมโยงไม่เหมือนกันแล้วนะดูดีนะฮะลิงก์ลิสต์ใช้ความสำคัญของ array และ pointer เข้าด้วยกันเพื่อให้มีการยืดหยุ่นมากขึ้นแสดงว่าเขาชี้อะไรครับเขาชี้ว่า linked list กับ array เนี่ย linked list ใช้ทั้งแค่ array เลยคือมีกล่องต่อกันแล้วใช้อะไรครับคุณสมบัติของอะไรครับของ pointer จำได้ไหมใช้ตรงไหนครับรบกวนหน่อยใช้ตรงไหนครับตรงนี้ไงเห็นไหมอันนี้ชี้ไปไหนครับชี้ไปหา Data ที่2ครับชี้ไปที่ address ของ data ที่2เพราะฉะนั้น address คืออะไรครับเห็นไหม address คือการใช้ความสามารถของอะไรครับของ pointer เห็นไหมคือชี้ตำแหน่งที่ data 2นี่คือ pointer ชี้ไปลิงก์ไหนชี้ไปเพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่าไอ้ array เนี่ยมันต้องต่อกัน0 1 2 3ถูกไหมแต่ถ้าเป็น linked list เนี่ยลองคิดเล่นๆนะผมเอา data ที่0เนี่ยไป3ก่อนได้ไหมแล้ว3มา1ได้ไหม1ไป2ได้ไหมได้ไหม
ได้เพราะอะไรครับมันเชื่อมโยงอะไรครับที่ address เป็นหลักถูกป่ะจากศูนย์เนี่ยสมมติ address มันเป็น A นะสมมติ A นะ A B C D นะนั่นหมายความว่าศูนย์ก็ชี้ไปที่ A เห็นไหมชี้ไปที่ A A ชี้มาที่อะไรครับที่ C ถูกป่ะ A ชี้ไปที่ C แล้ว C ชี้ไปที่ B เห็นป่ะนี่คือการใช้ความสามารถของอะไรครับทั้ง array แล้วก็ pointer ตรงนี้งงไหมเอาคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์นะครับส่วนต่อมานะฮะเราไล่เรียงไปนะครับหลักการทำงานผมอธิบายไปแล้วเนาะเป็นการจัดเก็บชุดข้อมูลเชื่อมโยงต่อเนื่องกันเป็นลำดับซึ่งอยู่ในเชิงเส้นหรือไม่เป็นเชิงเส้นก็ได้ array มีข้อจำกัดเรื่องหน่วยความจำหรือสมาชิกซึ่งกำหนดแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงแต่ linked list เปลี่ยนแปลงได้หมายความว่าไงดูตัวนี้เห็นไหมว่า array เนี่ยประกาศปั๊บจบแค่นี้จะขยายได้ไหมขยายก็ไม่ได้เพราะเราประกาศไว้แค่นี้ฟิกเลยแต่ถ้า linked list จะเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันแค่อะไรครับแค่ต่อ address เพิ่มอีกบล็อกหนึ่งเท่านั้นเองมันก็ไปได้แล้วนี่คือความแตกต่างของมันเนาะนี่คือหลักการที่เขาบอกว่าทำไมถึงมีการใช้เพราะ linked list เปลี่ยนแปลงแบบ dynamic allocation นี่คือคอนเซ็ปต์พื้นฐานนะครับทีนี้ข้อดีก่อนไปเรื่องของปฏิบัติเนาะ1แน่นอนประหยัดหน่วยความจำเพราะใช้หน่วยความจำเท่าที่สมาชิกบรรจุอยู่แต่เรจองไว้ตัวอย่างเช่นถ้าผมจองเอาไว้เนี่ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ตัวนะนี่คืออะไรผมใช้5ตัวถูกไหมผมใช้จริงๆแค่เนี่ยอันนี้2ตัวแสดงว่าไอ้3ตัวบนเนี่ยไม่ได้ใช้ถูกป่ะแต่จองไว้นะไม่ได้ใช้สิ้นเปลืองละ1 อันแต่ถ้า link list ไม่ต้องประกาศไม่ต้องจองผมมี A ผมก็เชื่อมไปที่ B ไปเลยแค่นี้เพราะฉะนั้นอีก3ตัวผมไม่ใช้ผมอีก3ตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ผมไม่ต้องทำจะใช้เมื่อไหร่ผมค่อยเชื่อมเพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนคือมันประหยัดพื้นที่หน่วยความจำลงไปอีกโอเคเนาะตรงนี้ผมไปช้าโอเคแล้วนะทุกคนโอเคไหมครับโอเคไหมครับทุกคนโอเคครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้พอนึกออกนะว่าความแตกต่างยังไงเนาะเสร็จแล้วข้อเสียของมันอันนี้ต่อไปโหนดของ linked list อยู่ตรงไหนก็ได้ของหน่วยความจำขณะที่ array นั้นต้องทำงานตามลำดับเริ่มจากแรกทุกครั้งทีนี้ดูตัวนี้อธิบายตัวนี้จะได้เห็นอันนี้ข้อนี้เคลียร์แล้วนะข้อนี้อธิบายนะมาดูข้อนี้บอกว่าโนด linked list อยู่ตรงไหนก็ได้หน่วยความจำอันนี้เข้าใจนะ array คือถ้าจำได้ array เป็นลำดับอันนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้สมมติเป็นตารางเนี่ยนี่คือหน่วยความจำเนาะนี่คือหน่วยความจำในเครื่องเราเนาะอาจจะเริ่มตรงนี้ก่อนเริ่ม A ตรงนี้ B ตรงนี้ C ตรงนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเริ่ม A B C D E โอเคไหมเห็นภาพนะนี่คือเรื่องของการเริ่มต้นตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้นะอะไรตั้งระดับทีนี้ประเด็นก็ว่าจำเป็นต้องใช้เวลาปรับปรุงข้อมูลอ้างอิงตรงนี้นะคือจุดที่ linked list จะต้องมีคือไอ้ตรงนี้สังเกตได้ว่าฝั่งนี้เริ่มตำแหน่งแรกแต่ถ้าเป็น linked list เนี่ยต้องมีการปรับปรุงตำแหน่งแรกอ้างอิงก่อนตรงนี้ให้ดูตรงนี้นะตรงนี้จะได้เห็นภาพเนี่ยเริ่มจากนั้นทุกครั้งจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการปรับปรุงอ้างอิง
นะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้จะได้เห็นภาพนะครับแต่โหนดของลิงลิสต์จะโหนดยืดหยุ่นได้เคลื่อนไหวอะไรต่างๆเห็นไหมผมย้ำไปแล้วนะไอ้ข้อนี้รวมกันเลยนะผมย้ำไปแล้วว่ามันเริ่มตรงไหนก็ได้ของ Data ของแนวความจำเราได้เห็นความแตกต่างแล้วข้อเสียบ้างลิงลิสต์ใช้เวลานานยังไงเนื่องจากค่าสมาชิกแต่ละโหนดหรือ element ลิงลิสต์จะเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของโซ่หรือเชนแรกตรวจสอบทุกครั้งคือหมายความว่าจำได้ไหม array มี index แบบนี้0 1 2ถ้า array ก็ถ้าเป็นนี้ถูกไหมนี่คือ linked list ชี้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นผมมี0 1 2 3ผมจะเข้าอันที่2ถ้าแบบอะไรครับ linked list จะต้องเริ่มจากนี่ก่อนนี่ชี้ไปนี่จึงถึงอะไรครับถึง2เห็นไหมถ้าไป3ต้องผ่าน0 1 2แล้วถึงเจอ3เห็นยังแต่ถ้าเลผมไปตูมเลยไปที่อะไรครับที่2เพราะฉะนั้นถ้าลิงก์ลิสต์ยาวคิดว่าใช้เวลาในการอะไรครับทำงานนานไหมนานครับเขามันวิ่งง่ายไปเรื่อยมันต้องวิ่งได้เรื่อยๆถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานานเพราะตำแหน่งของมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเพราะเวลาเราจะไปเลือกใช้ก็ต้องเลือกว่าเราจะใช้แบบไหนให้มันเหมาะกับงานของเราอันนี้ก็ให้เห็นคอนเซ็ปต์ของมันนะครับหลักการทำงานของมันดูนะมีอะไรบ้างเริ่มคอแห้งเลยเขาบอกว่าโหนดอันนี้เขาเรียกโหนดมีโหนดประกอบด้วยส่วนที่จัดเก็บเรียกว่า info อันเนี้ยเก็บข้อมูล info ทุกคนรู้แหละผมอธิบายพอสมควรแล้วเมื่อกี้ info นะครับและส่วนที่เป็น pointer ชี้ไปยังโหนดถัดไปเรียกว่า link อันนี้เรียกว่า link อันนี้จะเก็บอะไรครับจำได้ไหมเก็บอะไรครับเก็บอะไรครับ address ถูกไหมของโหนดต่อไปส่วนถ้าไม่มีโหนดต่อไปเนี่ยจะมีค่าเป็นนันเห็นไหมเห็นป่ะอธิบายแล้วเนาะตั้งแต่ภาพแรกเลยเพราะฉะนั้นด้านนี้เคลียร์นะครับเรื่องของการใช้ตัว linked list นะครับทีนี้ดูกระบวนการบ้างเดี๋ยวเราปฏิบัติแล้วเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายวันนี้ก็อย่างที่บอกครับเอาคอนเซปต์เสร็จเร็วก็เลิกเร็วนะครับการสร้างเนี่ยจำเป็นต้องมีการใช้ Java util linked list เข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆมันก็มีหลายจริงๆที่ผมเลือกมาให้ว่าอันไหนที่ไม่มีหรืออธิบายแล้วดูอธิบายยากผมจะดึงไปที่Cให้เห็นภาพจริงๆในภาษา C ก็มี linked list แต่เพิ่นว่าใน Java มันมี linked list อยู่ก็เลยเอา Java อธิบายดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพก็เห็นภาพแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นใน linked list เนี่ยตัวอย่างเนี่ยดูนะ linked list เก็บอยู่กี่ตัวครับ5ตัว data 1 data 2 data อะไรต่อครับ3 4 5มี5ตัวถูกไหมอันนี้คืออะไรครับจำได้ไหมนี่คือ info ถูกไหม info อันนี้คืออะไรครับ link อันนี้คืออะไรครับ header node อันนี้คือโหนดสุดท้ายเพราะมีค่าเป็นนันโอเคไหมนี่รูปนี้ทุกคนโอเคไหมครับโอเคกด8ให้หน่อยโอเคแล้วกด8ให้หน่อยครับเดี๋ยวจะมาเข้าปฏิบัติแล้วนะถ้าโอเคแล้วกด8หน่อยครับเชิญครับอันนั้นผมโอเคมาแล้วคนอื่นๆครับโอเคแล้วกด8ให้หน่อยครับจะได้เห็นภาพครับเพราะที่เหลือก็ปฏิบัติไม่ยากแล้วนิดหน่อยก็เสร็จแล้วคือคอนเซปต์ที่เหลือประยุกต์ใช้เฉยโอเคหลายคนน่าจะพอได้อยู่ชื่นใจ
อยรู้สึกได้ประโยชน์นะเว้ยเอาละนะทีนี้พอเห็นภาพแล้วของคอนเซปต์นะครับเอาต่อมานะ ทีนี้การสร้างลิงก์ลิสต์เอาก่อนนะอธิบายคอนเซปต์ก่อนดีไหมครับเดี๋ยวค่อยทำพร้อมๆกันว่ามันคืออะไรเนาะดีไหมเอาหน้านี้ก่อนแล้วค่อยทำนะครับข้อหนึ่งบอกว่าอันนี้คือแพ็กเกจลิงก์ลิสต์นะครับเห็นไหมชื่อมันดูชื่อมันดูชื่อมันดูชื่อมันเห็นไหมครับตัวเดียวกันเห็นไหมเห็นไหมครับ import java util link list ก็คือมีการเรียกอะไรครับ library ของ link list เข้ามาใช้ public class ชื่อว่า link list 1นะครับอันนี้ปีกกาใหญ่คู่กับนี้จับคู่นะปื๊ดเห็นไหมครับอันนี้คู่นี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วฟังก์ชัน main ถูกไหมมี void main ด้วยเห็นเปล่าจำได้ไหมภาษา C มี void main ถูกไหมเห็นไหมฮะเป็นฟังก์ชันแบบไม่ส่งค่ากลับนะเรามีการ create link list โดยใช้คำสั่ง link list string link list เท่ากับ new link list เรามีการสร้าง link list ขึ้นมานะครับนะ1ตัวนะแล้วบอกว่า link list add หมายความว่าครับเรากำลังอะไรครับจะเพิ่มข้อมูลใน data link list ละ1นี่เพิ่มละ1ตัวปึ๊บเพิ่มไป2 3 4นี่คือสร้างมากี่ตัวครับ data มา5ตัวแล้วบอกว่าให้แสดงผลซิ link list content ก็คือเนี่ยแสดงออกมาเลยเนี่ย link content เนี่ยก็คือบวก link list ก็คือตัวแปร array ตัวแปร link list เห็นไหมก็จะกลายเป็น data 1 2 3 4ซึ่งก็คือนี่เลยครับ1 2 3 4อันนี้งงไหมadd ก็คือเพิ่มเข้าไปสร้างแล้วก็เพิ่มเข้าไปเห็นไหมพอเห็นคอนเซปต์แบบนี้เลยนะเห็นไหมครับทีนี้ทุกขั้นครับลองสร้างให้ดูโอเคไหมระหว่างไปด้วยกันไปเรื่อยๆไม่รีบลองสร้างด้วยกันนะทุกคนสร้างเองของตัวเองนะครับเปิดJavaผมทำด้วยไม่ต้องกลัวครับทำด้วยทุกคนทำด้วยเพราะผมอาจจะไม่ได้มองหน้าจอคุณนะไม่ได้มองแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ดูนะครับมองคุณอยู่อาจจะหันหน้าเนี่ยเพราะว่ามันมีจอ2จอนะผมไม่ได้มีจอขึ้นลงเข้าใจนะครับถ้าขึ้นลงต้องวิ่งนี้เชิญครับลองดูนะฮะลองดูเลยครับผมก็รันแล้วนะรันฟอปเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วนะนี่ครับหน้าตาผมนี่คือฝั่งโปรแกรมครับไม่ทราบเป็นยังไงบ้างครับเงียบเสร็จกันไหมฮะทันไหมทันครับทันโอเคผมส่งให้ในกลุ่มด้วยนะเผื่อใครอยากเอาไปพิมพ์นะครับแบบนี้โอเคนี่คือการใช้แบบสร้างต่อไปนะเดี๋ยวค่อยๆมีตัวอย่างไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะต่อไปครับเป็นตัวอย่างของอะไรครับ link list เหมือนกันอันนี้คือตัวอย่างการสร้าง list เก็บรถยนต์ Volvo BMW Ford Mazda ลองสร้างครับตามนี้เลยนะฮะลองทำดูทุกคนต้องทำนะเพราะเดี๋ยวสุดท้ายผมอาจจะให้เอาข้อมูลที่ทำเนี่ยมาทำต่อนะครับมาทำต่อเพราะว่ามันได้มีอะไร import java util link list ครับเสร็จแล้วก็มีการสร้าง link list นะครับแล้วก็มีการสั่งแสดงค่าไม่ค่าเป็นตัวแปรแบบอะไรครับแบบ link list แบบ link list ทีนี้เวลาเขาทำเป็นสตริงเนี่ยเวลาเขาเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า create list เนี่ยมันจะกลายว่า add ตัวเนี้ยผมมีช่องเนี่ยหรือเพราะฉะนั้นเพื่อสร้างตัวแรกไอ้ Volvo ตัว V เราชื่อ V แล้วกันนะตัว V เนี่ยจะอยู่ที่ header แรกพอสร้างครั้งแรกเสร็จแล้วก็มีตัวนี้อยู่ไหมพอสร้างต่อไปคือ BMW
BM B แล้วกันไอเนี้ยชี้ตัวนี้ สร้างฟอร์ด F แล้วกันอันนี้ชี้ไปนี้อัตโนมัติจากฟังก์ชันที่เราชื่อว่า add ตัวนี้โอเคไหม ครับ โอเคดูต่อนะทีนี้การจัดการกับ link list ที่บอกว่าใน link list เนี่ยเราจะ insert ได้เปล่าวะจะเพิ่มข้างหน้าได้ไหมจะไว้ข้างหลังได้ไหมเงี้ยถูกไหมมันก็เหมือนกับใส่ array อะทำอย่างไรมาได้ดูก่อนนะฮะเริ่มจากอะไรครับ method ก็คืออะไรครับก็คือสิ่งที่เราทำได้กับมันซึ่งใน Java เนี่ยเขาเตรียมมาให้แล้วเมื่อว่าเขามีฟังก์ชันมาให้เราแล้วอันดับแรกคือ add first ก็คืออะไรครับฟังก์ชันตรงนี้สำคัญนะเพิ่มโหนดที่ตำแหน่งเริ่มต้นของ list เพิ่มโหนดเริ่มต้นก็คืออะไรครับ list จำได้ไหมมี header แบบนี้สมมตินี้นะปึ๊บถูกไหมทุกคนรู้นะถูกป่ะ ครับ add first เพิ่มตำแหน่งเริ่มต้นของ link list add last ท้ายสุดของ list ก็เดาเลยว่าถ้า first ต้องเนี่ย last ตรงนี้จริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันได้ remove first เดาเลยคือลบอันแรกทิ้งไป remove last ลบอันหลังทิ้งไป get first ดึงตำแหน่งเริ่มต้นดึงมาใช้ get last ดึงสุดท้ายมาใช้เดี๋ยวมาดูปฏิบัติกันนะจะได้เห็นมาดูตรงนี้นะครับทีนี้ดู add first บ้าง add first จำได้ไหม add ไปยังตำแหน่งแรกตัวอย่างนะเขียนโปรแกรมในภาษา Java สำหรับการเพิ่มโหนดที่เริ่มต้นของ list โดยการเพิ่มอักขระ A เข้าไปไว้กันหน้าผมหายอันนี้สังเกตนะผมให้ดูด้วยกัน B C D ตอนนี้มี B มันจบ10 โมง C ดีพอดีผมไม่ได้ทำรูปไว้นะครับ เตือนกูนะเสร็จแล้วค่ะ B ไม่ต้องส่งที่ไหน C แล้วก็ D อย่างนี้อันนี้ชี้ไปตรงนี้อันนี้ชี้ไปตรงนี้เสร็จแล้วพอ add first A จากเดิมนะอันนี้คือเป็น header มันจะกลายเป็นครับปึ๊บแล้วก็มีตัวครับ A เข้ามาพอนึกออกไหมอันนี้คือมาจากฟังก์ชันแล้วครับ add first ดูตัวอย่างนะอันนี้ทุกคนเคลียร์ไหมก่อนปฏิบัติเคลียร์ไหมครับ ขออีกทีนึงได้ไหมครับอาจารย์ add first แต่เดิมเนี่ยถ้าดูอย่างนี้เนี่ยดูจากดูนะอันเนี้ยเราจะมีการสร้าง link list ขึ้นมา1ตัวชื่อว่า B C แล้วก็ D ก็คือเนี่ยมีอยู่ B C D แล้วสั่งแสดงออกมาเสร็จแล้วออก add first A แสดงมาดูนี่นะเห็นไหมมี B C D แล้วก็เอา A มาใส่เป็นตัวแรกพอ add ปั๊บ add first เห็นไหม A อยู่หน้านี่คือมาจากไหนไม่รู้แต่มาอยู่เป็นตัวแรกเขาว่ามันเป็นแอปเฟิร์สถูกไหมครับมาจากไหนไม่รู้แต่ถ้าเป็นแอปเฟิร์สมาก่อนถ้าเป็นแอปอาร์ตก็จะไปอยู่ข้างหลังสุดเลยถูกต้องงั้นเดี๋ยวลองพิมพ์หน้านี้ดูพิมพ์ดูนะพิมพ์ดูเลยพิมพ์เลยผมแชร์หน้าจอนี้ไว้ด้วยพิมพ์เลยแล้วแต่คุณนะผมก็ทำไปด้วยนะผมทำไปด้วยนะเพราะว่าผมก็กลัวจะลืมเพราะผมต้องพยายามทำไปด้วยที่ผมลืมเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามทำด้วยนะอย่าลืมนะไม่งั้นเราก็จะลืมนะครับผมก็ไฟล์ new project Java application next ต่อไปผมก็ตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ link
list 3แล้วเนาะเสร็จแล้วก็เป็นadd add first add first ผมก็กด finish ปั๊บไม่มีปัญหาก็ import ผมพิมพ์ไปด้วยนะไม่ก๊อปจริงๆผมมีแต่ผมมีไฟล์แล้วเนาะแต่ผมอยากให้คุณทำเอง import java util นะลิงก์ผมจะได้จำได้ด้วยไม่ใช่หรอกนี่ผมก็ลืมครับถ้าเราไม่ทำเราก็ลืมบอกได้เลยครับเราลืมแน่นอนถ้าไม่ทำเราลืมแน่นอนครับอันนี้บอกตรงๆเลยต้องทำไม่ทำลืมครับไม่ทำก็ลืมเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทำครับ link list เสร็จแล้วจัดให้ดีๆนะครับค่อยๆทำนะผมไม่รีบผมไปช้าๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยมันช้าแต่ก็ถือว่าน่าจะช่วยคุณได้ทดลองทำเหมือนผมแหละ link list นะครับ string นะครับ alphabet คือตัวเริ่มต้น alphabet PHABET นะครับเท่ากับ new link list string แล้วก็ปิดครับแล้วก็สร้างเลย alphabet ALPHABET add ตัวแรกเลยครับ b ผมสร้าง b ก่อนเพราะว่าสร้างครั้งแรกมันเป็น b นะครับทันไหมครับพิมพ์ทันไหมครับท่านครับ ทันอยู่เนาะผม copy ไปให้ด้วยชุดหนึ่ง ครับอาจารย์ของผมออกมาหน้าตาเป็นนี้ครับ ถูกไหมแต่ผมเติมขีดให้มันนิดนึง เปิด B C D คุณเติมขีดไว้เฉยโอเคได้ถูกแล้วคือหลักการผมขออนุญาตนะครับผมเอาโค้ดให้แล้วเผื่อใครไม่ทันก็ดูโค้ดด้วยนะผมรันตัวจริงให้ดูนะครับตัวนี้จะได้เห็นกระบวนการถ้าผมบอกว่าผมปิดตรงนี้ดูนะฮะปึ้งแบบนี้อันนี้คือสร้างธรรมดาถูกไหมก็คือ B C D ครับนะก็คือ B C D แบบนี้ออริจินอลพี่ของโตเรสก็คือเติมอันนี้เข้าไปถูกไหมนี่ไหมเหมือนไหมครับเหมือนกันถูกไหมโอเคนะเสร็จแล้วเขาบอกว่า use add first to add the item to the beginning ก็คืออะไรครับเราก็จะใส่มันเป็นอันแรกแล้วก็บอกว่าเอาละ alphabet นะครับ dot add first a แล้วก็สั่งอะไรครับแสดงค่ามาใหม่บอกว่าหลังจากที่ add first แล้วเป็นยังไงบ้างรันปั๊บเห็นตัว a ไหมครับใส่ z อีกตัวได้ไหมก่อน a ได้ไหมทำไงก็เขียนไอกล่อง alphabet add แล้วก็วงเล็บดีวงเล็บแล้วก็มีไอฟันหนูแล้วก็โกแซกอันนี้กล่อง A หรือว่าก่อน A ก็ alphabet add first แล้วก็แทรกส่วนเปลี่ยนเป็นแทรกแต่ตรง A ก็งก first ด้วยถูกไหมครับรันดูเลยเนี่ยนี่งงไหมนิดนึงครับอาจารย์ทำไมตัวแทรกถึงขึ้นกล่อง A ครับในเงื่อน A มันก็ first เหมือนกันครับก็มันทำก่อนไงจำได้ไหม sequential ทำอันนี้เสร็จแล้วมันได้นี่ A B C D แล้วอันนี้ทำทีหลังสมมติว่าอาจารย์จะเปลี่ยนเอา Z A B C ได้ไหมก็แค่ย้ายอะไรครับคำสั่งนี้ขึ้นไปไว้ก่อนหน้า A
เคไหม ครับ อันนี้เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ครับ อันนี้ผมคอมเมนต์ไว้แล้วกันเผื่ออนาคตใครอยากมาดู ผมก็คอมเมนต์เอาไว้ให้เห็นภาพ อาจารย์ครับแล้วค่าสมมุติเราเขียนอัลฟาเบตแทรกไปอยู่ข้างๆอัลฟาเบต A แต่ไม่ต้องเขียนคือเขียนอยู่ในบังคับต่อมาเลยครับอาจารย์ไม่ต้องเขียนไอ้ system ได้ แยกแบบนี้ อ่า คำถามคือ โอเคได้ คำถามอันไหนจะมาก่อนครับ มันก็เป็นก็ Z A B C เหมือนเดิมมาแหละ อืม ดูดูดูเลยดีครับโอเคคำถามมาดีแล้วอันนี้นะครับ รันนะ อาจารย์ต้องครีมบิวก่อนหรือเปล่าครับ ไม่ยังคลีนก็เห็น ครับ เพราะอะไรครับ แค่อะไรเอ่ยแค่อาจารย์ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้แสดงค่า เห็นไหมมัน A ก่อนเห็นไหมแล้วก็ B Z เลย เห็นยัง ครับ เนี่ยอันนี้ออกดูนะเอาเปิดให้เห็น จะได้เห็นกระบวนการทำงานดูนี่นะรันใหม่นะ เห็นไหมครับ เพียงแค่อันนี้เนี่ยมันแสดงค่าเลย ก็คือแสดงค่าในอะไรในลิสต์เลยก็คือ A เลย อันนี้แสดงทีหลัง แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์เพิ่มมันก่อน แล้วค่อยแสดงค่าดูนี่นะ มันก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละเนี่ยตัวเนี้ยอันเนี้ยจะไม่มีดูนะบรรทัดนี้จะหายไปนะนี่จะหายไปนะครับ เห็นเปล่าเพราะว่ามันเอามาแสดงเลยไงครับโอเคทุกคนคนอื่นโอเคไหมครับคนอื่นพอได้ไหม กินไปหน่อย โอ เดี เค ยวเอง ครับ โอเคนะโอเคขอบคุณมากเอาละนั้นก็ขออนุญาตเอาลบตรงนี้ก่อนจะได้ไม่สับสนเวลาอนาคตไปดูกันใหม่โอเคเซฟรันฟื้นเรียบร้อยจบดูต่อไปนะต่อไปสมมติว่า Atlas บ้างเดาได้เลย Atlas คืออะไรครับ เอาไปใส่ไว้บนท้าย เพราะฉะนั้นดูวิธีการทดเพิ่มตัว e เข้าไปเมื่อกี้มี a b c d ถูกไหมจะเพิ่ม e เข้าไปแบบนี้ครับ a b c d เพิ่ม e เข้าไปวิธีการเอาโค้ดเดิมก็ได้ครับมาใส่แค่บรรทัดไหนครับนี่เห็นยัง add last แค่นั้นเองโอเคนะผมแช่ไว้ผมแช่ไว้นะลองทำดูก็เปลี่ยนก็ได้ครับถ้าไม่อยากพิมพ์ไฟล์นี้โปรเจกต์แอปพลิเคชัน next ตั้งชื่อว่า link list underscore add last ผมก็ตั้งของนี้เลยผมก็จะจำได้ด้วยว่าเรียงลำดับให้คุณเลยปั๊บแล้วแต่วิธีการทีนี้ก็เชิญเลยครับมี import อย่าลืมนะ import ด้วยนะ java.util.linklist เช่นเดิมก็ได้ครับทุกคนรบกวนหน่อยผมขอถึงตรงนี้แล้วผมขอให้ทุกคน capture ผลการรันให้ผมหน่อยครับถึงขั้นตอน add last หน่อยทุกคนนะต้องอะไรครับต้อง capture หน้าจอให้ผมหน่อยจะได้รู้ว่าทำกับผมนะอยู่กับผมนะเชิญครับครับอาจารย์ส่งไปแล้วครับ คนอื่นด้วยนะต่อไปครับไปเนาะ remove first ก็คืออะไรครับเอาตัวแรกออกครับถูกต้องจาก A B C เหลือแค่ B C ทำเองลองดูเลยนะครับผมก็พยายามจะไล่เรียงให้นะครับทุกคนนะฮะก็เหมือนกันครับผมก็ทำด้วยไม่ใช่ไม่ทำนะบอกก่อนผมก็ทำตลอดเวลานะไม่ใช่ผมไม่ทำนะผมก็ทำฉะนั้นผมก็เริ่มจากไฟล์ new project function ตั้งชื่อเอาไว้ว่าเป็น link list link list ที่
ที่ห้าแล้วที่ห้าแล้วที่ห้า underscore เป็น remove first ผมตั้งเพื่อจะให้รู้ว่าอ๋อมันเริ่มตั้งแต่สร้างแอดนะไล่เนี้ยจะได้เวลากลับมาดูทีหลังจำได้ครับแบบแรกต้องอะไรครับ import ก่อนใช่ไหม import java.util นะครับ link list นะครับบางอย่างไม่จำเป็นต้องนั่นก็ได้นะแต่ว่าให้รู้คอนเซปต์นะครับผมย้ำเนาะเวลาจริงๆเนี่ยไม่มีใครมานั่งท่องหรอกลืมคนทำก็ลืมครับย้ำลืมหมดผมยังลืมเลยครับบางทีอะแต่อ๋อมันลืมแล้วฟื้นได้เร็วออกไหมครับผลลัพธ์หายไหมครับหายเหมือนกันได้ผลลัพธ์หายไหมครับผลลัพธ์ อาจารย์ครับคือผมเอาโค้ดผมมาก๊อปวานแล้วก็เปลี่ยนตัวท้ายอะครับอาจารย์จะว่าไหมครับเพราะผมไม่ได้ครึ่ง A ทำใจไม่เป็นไรคือจริงๆไม่มีปัญหาหรอกครับเราก็เข้าใจคอนเซปต์ก็ง่ายแล้วถ้า remove first ได้ remove last ก็ได้อ้าวใครทำได้ remove last หน่อยก็ได้ remove last ก็คืออะไรครับ จากเดิมเห็นไหม A B C D D จะหายไปอ้าวทำเลยก็ได้ระหว่างรอก็มันไม่มีอะไรมันแค่เปลี่ยนตัวเลขเฉยๆนะครับเอาเชิญเลยครับพิมพ์ไปด้วยทำไปด้วยนะผมถือว่าผมย้ำแล้วนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์วันนี้ก็ได้นะครับผมย้ำแล้วเนาะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับตามเพื่อนๆด้วยนะใครไม่เข้าช่วยไม่ได้นะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับผมย้ำนะผมมองจออีกจอหนึ่งด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้มองพวกเราเนาะยังอยู่ยังเห็นนะครับยังเห็นพวกเราอยู่นะฮะและผมก็ทำการสร้าง link list นะครับก็ผมก็จะทำการ remove last run ดูที่เป็นยังไงบ้างABC หายไปแล้วนะผมขออนุญาตผม copy ไปให้นะเผื่อบางคนไม่ทันจริงๆโอเคนะ จะห้องถึงแบบไหนยังคะ get first get last ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง get first คืออะไรครับ ไม่เป็น ดึงข้อมูลตัวแรกมาใช้ get last ดึงตัวท้ายมาใช้อ้าวใครทำเสร็จแล้วเอา get first มาใช้ก่อนนะเอาลองดูครับ get first ก็คือดึงข้อมูลตัวแรกมาใช้อันนี้น่าจะได้แล้วนะผมใส่ให้แล้วนะ remove last ผมวางให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น get first ก็คือการดึงข้อมูลตัวแรกใน array มาใช้เป็นนี้ครับใครสงสัยให้จะอธิบายเพิ่มเติมบอกนะอาจารย์คิดว่าตัวอย่างน่าจะชัดเจนถ้าสงสัยจริงๆบอกอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์หยุดแล้วก็อธิบายเพิ่มให้ว่าเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วอาจารย์บอกเลยนะอาจารย์ครับมาแล้วครับผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับตอนนี้ถึง get first แล้วครับ get first คืออะไรครับก็ดึงข้อมูลตัวแรกออกมาใช้ใช้ไฟล์เดิมก็ได้นะเพิ่มไม่ตัดอะไรครับอะไรครับเป็นหลักชื่อว่าอะไรget first คือดึงตัวแรกมาแสดงครับดึงอะไรมาแสดงนี่ไง A มาแสดงตัวนี้ลองทำดูครับนะฮะอันนี้คือ get first ถ้า get last ก็คืออะไรครับเปลี่ยนที่เป็นอะไรเป็น get last ดึงอะไรแสดงครับตัว D มาแสดงใครทำได้ทำเลยนะเชิญเลยครับผมถือว่าไม่มีอะไรเลยฮะนักศึกษาน่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันแค่เปลี่ยนไม่ตอบอย่างเดียวนะไม่ต้องพิมพ์ใหม่ด้วยนะผมพิมพ์ใหม่เพราะว่าผมไปช้าได้เพราะรอคุณได้อยู่แล้วแล้วก็อย่างที่ผมบอกอธิบายไปแล้วผมต้องการจะใช้ที่หลังด้วยนะครับget last นะ get last แล้วก็ไม่มีอะไรครับเบสิกพื้นฐานเหมือนเดิมเลยครับก็ดึงเอาข้อมูลสุดท้ายมาแสดงผมขออนุญาตนะผมเอาโค้ดไปวางไว้ให้ดีกว่าจะได้เร็วขึ้นนิดนึงเอาโค้ดไปวางให้นะครับในส่วนของ get first อยู่ที่ช่องแชทนะครับอยู่ช่องแชทนะget last ใครทำได้ทำเลย get last แบบนี้นี่โปรเจกต์
แอปพลิเคชันผมก็ตั้งชื่อครับ link list ที่8แล้ว link ค่ะ list 8 underscore ให้รู้เลยว่าอ๋อนี่เป็น get อะไรครับ get last ต่อไปอะไรครับ การท่องไปใน list ทีนี้ต้องอธิบายหน่อยละการท่องไปใน list เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม การท่องไปใน list transverse นะครับมีอะไรบ้างเขาบอกว่านะครับในสัญลักษณ์ข้อ list เนี่ยคือการไปที่จะดูเก็บค่าใน info คือตัวตำแหน่งที่มันจะไปจำได้ไหมไอตัวที่ info เนี่ยที่มันวิ่งไปเนี่ย1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 4 ไป 5เนี่ยนี่คือ info ไอ้ด้านหนึ่งนี่คือ info ถูกไหมเพราะการเข้าไป list เนี่ยแน่นอนมันต้องเก็บที่อยู่เป็น sequence เป็นตามลำดับ list ของมันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเพราะอะไรครับจาก1ก็ชี้ไป2ชี้ไป3 3ไป4จริงๆหลักการทั้งมันจริงๆมันต้องชี้ทีหลังนะหมายความว่าไงครับหมายความว่าจริงๆแล้วเราสร้างอะไรก่อน ผู้ต่างงานอยู่ เวลาคิดเราสร้างเดต้า1ก่อนใช่ไหมแล้วจึงสร้าง2จึงสร้าง3 4แล้วก็5มันหมายความว่า2เนี่ยจะเก็บจริงๆคือย้อนหลังเอาให้ตรงเดี๋ยวจะงงอธิบายให้งงก็คือจริงๆเวลาเราสร้างเนี่ยเราสร้างที่อันเนี้ยมันมาทีหลัง1ก็จะชี้ไปที่2 3สร้างมาทีหลัง2ก็ชี้ไปที่3 4สร้างทีหลัง3ชี้ไปที่นี่คือคอนเซ็ปต์ของมันนะที่เราเรียนรู้มาตลอดเพราะการเดินทางก็เดินทางจากนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่ที่บอกไงว่าข้อเสียมันคือถ้าผมจะมาหา5ผมต้องมากี่รอบเนี่ยมา2มา3มา4ถึง5 4 รอบ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆเอาละทีนี้ตัวอย่างเราจะไปในลิสต์ว่าเราจะค้นหาข้อมูลชื่อว่า data อยู่ไหนเนาะในลิสต์ของเราอยู่ไหนเนาะการทำงานคืออะไรครับก็ต้องค้นหาตั้งแต่อะไรโหนดแรกเพราะอะไรฮะย้ำนะว่า data ของเราเป็นอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลามันไปเนี่ยแน่นอนมันต้องไปจากโหนดอะไรครับโหนด1ก่อนเสมอซึ่งเก็บอะไรครับ ห้องเราอะ D1 เอาไว้ไม่พบก็ไปเลยครับไป D ที่2ถ้าไม่เจอไป D ที่3ไปเรื่อยโดยนับเริ่มตั้งแต่อะไรครับ0นับเริ่มที่0ก็คือนับ1 2 3 4จึงเจอเดี๋ยวดูตัวอย่างโปรแกรมนะจะเข้าใจง่ายกว่าได้ขึ้นดูดีนะเอาใหม่นะคอนเซ็ปต์นี้เอาเดี๋ยวคอนเซ็ปต์ก่อนอันนี้เข้าใจคอนเซ็ปต์ไปก่อนเดี๋ยวโปรแกรมมันงงเอาเข้าใจกด5หน่อยเข้าใจกด5ครับเข้าใจกด5นะคอนเซ็ปต์ว่าจะวิ่งไปหายังไงหาตามลำดับยังไงนับ0 1 2 3 4เจอ5ที่ D4 D5 โอเคนะเอาทีนี้ดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าอันนี้อธิบายคอนเซ็ปต์ก่อนอันนี้คือธรรมดาละชื่อก็ link list 2นะ traversing value import java link list โอเคสร้าง link list ขึ้นมา1ตัวถูกไหมแล้วก็มี data 1 2 3 4 5ถูกไหมแล้วไงต่อครับ for ได้รูปแล้ว i ก็0แล้วก็ link list size ถูกไหมก็คือขนาดเท่าไหร่มาแสดงนะครับแล้วเริ่มที่1เขาบอกถ้า link list get i ตอนที่ i
เท่ากับ Delta 5 จริง ให้แสดงมาว่าเจอ 5 ถ้าไม่ใช่บอกไม่เจอ ดูนะ รอบที่ 1 เจอ 5ไหม เริ่มต้นมันคืออะไรครับ เป็น 0ผมไล่ก่อนนะ 0 ไม่เจอป้าบนใหม่เป็น 2เป็นอะไรเป็น 1 แล้วนะ i เป็น 1 แล้วนะถูกไหม1 เจอไหม เดี๋ยวต้องเขียนอย่างนี้ดีกว่าD 1 2 3 4 5อันนี้ว่ะอันนี้น่าจะง่ายขึ้นแบบนี้ อันนี้เก็บใช่ไหมชี้ไปถูกป่ะทุกคนเข้าใจคอนเซ็ปต์นะเริ่มแรกที่ 0 ถูกไหม0 ไม่เจอไม่ใช่ D5 เพิ่มมาเป็น 1 คือตัวไหน ตัวนี้ ครับอันที่สอง เจอไหมไม่เจอ อ๋อ เพิ่มมาอีกเป็น 2 เจอไหมก็ไม่เจอ เพิ่มเป็น 3 เป็น 3 เจอไหมไม่เจอ ก็ไปอีก 4 จึงอะไรครับ เจอโอเคไหมเพราะมาเริ่มต้นที่ ตัวแรก 0 กับศูนย์ อันนี้งงไหมครับงงไหมอ้าวเดี๋ยวพิมพ์โค้ดนี้นะครับแล้วจะส่งให้ลองพิมพ์ดูก็ได้จริงๆก็ถ้าเดี๋ยวผมพิมพ์โค้ดให้จะได้เร็วขึ้นก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมหาโค้ดนี้ให้ลิงก์ลิสที่ชื่อลิสต์2ผมพิมพ์ให้ดูแล้วนะผมทำให้ดูในโปรเจกต์แอปพลิเคชันผมตั้งชื่อว่า link list link list ที่ไหนแล้วที่9แล้วunderscore ชื่อว่า Power นะผมก็ใส่ finish เข้าไปนะครับไม่มีอะไรนะผมก็จัด format นิดหน่อยให้คุณดูง่ายขึ้นเวลาคุณเอาไปใช้คุณง่ายไม่ได้มีอะไรอธิบายคือความเข้าใจเนาะว่าเวลาเราไปหาเนี่ยเราก็ไปหาจากลูปนี้นะจำไว้นะเผื่อจะใช้ได้นะครับแทรกข้อมูลแทรกข้อมูลคืออันนี้คือการค้นหาว่ามันอยู่ไหนพูดง่ายๆครับขออนุญาตก่อนไปสมมติเปลี่ยนว่าเราจะค้นหา Data ตัวเนี้ยจะเดินเป็น5ถูกไหมค้นหา Data ที่ 1เจอไหมเกิดอะไรขึ้นพบเลยเปล่าพบตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่ตำแหน่งที่อะไรครับที่ไหนที่อะไรครับ i เป็นเท่าไหร่ i เท่าไหร่ที่เจอ5ที่เจอ1ครับ ไอส่งครับ i เป็น0เลยถูกต้องนะครับอันนี้ก็น่าจะเก็ตคนอื่นน่าจะพอได้ไอเดียแล้วนะโอเคต่อเนื่องครับเราจะแทรกคือแทรกหมายความว่า list เรามีเป็นตารางเป็น list ไว้จะแทรกใส่เข้าไปการแทรกใน list นะทำได้โดยการเปลี่ยน pointer พูดง่ายๆว่าเราเคยมีอย่างนี้ถูกไหมต่อกันนี้จะแทรกมันเพิ่มนี้เปลี่ยนชี้ไปที่แทนชี้ไปที่แทนอันนี้แทนไม่ได้ถูกต้องไหมนี่คือหลักการทำงานง่ายๆแบบ logical นะครับก็บอกว่าลำแรกครับเราต้องทำการค้นหาข้อมูลใน list ก่อนค้นของอยู่ไหนมันอยู่ไหนหาตำแหน่งที่โหนดที่มาก่อนหน้าก่อนไปดูว่าอยู่นี่นะตำแหน่งนี้สิ่งที่สำคัญคือแทรกคือลำดับที่เปลี่ยนแปลงตรงไหนตัวอย่างนะฮะจะแทรกข้อมูลใน list ชื่อว่า new data 6ค่อยดูนะไปพร้อมๆกันนะอันนี้ดูอธิบายก่อนอันนี้ก็ธรรมดาครับสร้างธรรมดามานะครับ
นะครับแสดงเลยพื้นฐาน list ของมันคืออะไรครับเนี่ยถูกต้องไหมถึงนี้คุณทุกคนตามผมทันไหมครับตรงเนี้ยเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ทันผมไหมครับครับท่านครับ โอเคย้ำนะเว้ยผมจะสอนคุณแค่นี้หลักๆส่วนเรื่องของ database ให้คุณเรียนเองนะคุณจะเพราะว่าคุณมีพื้นฐานแล้วเดี๋ยวไปหาในเน็ตอะไรมานั่งแชร์กันผมสอนมันก็จะคล้ายๆกับว่าไม่มีของใหม่คุณเอามาแชร์กันหน่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันง่ายนะครับหลักการอันนี้คือต้องเข้าใจมันถึงจะเก็ตไอเดียแต่ไอ้นั้นมันเป็นแค่ทำตามแมนนวลอะเบสิกเอา insert new 6เราได้ต้องค้นก่อนว่านะแล้ว insert ไหน insertที่6นะเข้าไปบอกว่า i ก็0 list size if list size data 3ก็คือถ้าเจอ data 3ถ้าเจอปั๊บปึ๊บ0 1 2 3 4จำได้นะหรือ i เนี่ย i ถูกไหมว่าเพราะฉะนั้นพอเจอ3ปั๊บให้ insert ที่ i ปั๊บ new data 6 break ดูนะ i เนี่ยอันนี้0 1 2ปั๊บ insert เจอ3นะปั๊บนี่เห็นยังลองผมก็เช่นเดิมครับเช่นเดิมกับทุกๆคนนะมีเวลาคุณก็ทำนะครับถ้าไม่ทำเดี๋ยวผมส่งให้สักครู่หนึ่งแต่อยากให้ทำผมยังทำเลยฉะนั้นคุณก็ควรจะทำจำเนาะผมเองก็ยังจะทำเพราะว่าไม่ใช้บ่อยๆมันก็จะลืมนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ทำบ่อยก็จะลืมที่ไม่ให้ Data เพราะว่าถ้าให้ไปคุณก็จะไม่ทำอะไรเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณได้พิมพ์เนี่ยมันไม่มีอะไรลองดูนะเอาไฟล์เก่ามานะไฟล์เก่ามาก็ได้ครับนะครับผมก็เป็นไฟล์นี้โปรเจกต์ลิงก์ที่10ผมก็ตั้งชื่อผมนะผมขออนุญาตนะเหมือนเดิมลิงก์ลิสต์ผมพยายามไล่ให้มันครอบคลุมนะครับเวลาเดี๋ยวคุณเอาไปดูก็น่าจะง่ายขึ้นเดี๋ยวผมส่งต่อให้ด้วยนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะผมแยกให้ละผมขออนุญาตแชร์ตัวนี้ผม copy ไปนะฮะใครอยากไปลองทำกับผมไปเอาในแชทโอเคนะดูนะตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลมาแล้วเห็นว่ามันแทรกที่สมมติผมอยากจะแทรกอีกแทรกข้อมูลก่อน Data ที่4ทำไงครับก็เปลี่ยนตัวนี้ไปครับเป็น Data เลยครับที่เท่าไหร่ครับที่4เปลี่ยน Data จาก3เป็น4ครับรันดูนะเห็นไหมครับขวามือเห็นไหมเห็นยังฮะนี่คือมีแค่นี้เองแต่ทีนี้ประยุกต์ใช้ผมตั้งโจทย์เล็กๆผมจะ insert 2 ที่เลยผมอยากได้แบบนี้สมมติผมตั้งใจเล่นๆนะผมอยากได้อย่างนี้เล่น
ปึ๊บผมอยากได้อย่างนี้5 แล้วก็1 เอางี้แล้วก็0 ผมอยากได้อย่างเงี้ยทำหน่อยได้ไหมแบบเนี้ยทำไงก็มีหาอะไรก่อนหา2ใช่ไหมใช่ป่ะแล้วinsert 1เข้าไปหาอะไรครับหา4 insert 5หา5 insert 0ถูกต้องป่ะ ใช่ ถูกเป ค ล่า รับถูกครับ เอาโค้ดผมไปลองสิเอาโค้ดผมไปลองโค้ดมีนะทุกคนมีโค้ดนะไปลองทำอย่างนี้ไปดูหน่อยทำไงดีมีหลายวิธีนะผมก็เอาง่ายๆไม่ต้องคิดให้มันเยอะลอจิกง่าย เสร็จแล้วครับ ๆทำมาแก้ไง เพิ่มพอเข้าไปครับแล้วก็ใส่ไปเรื่อย เพิ่มฟองไง ๆ เพิ่มอีก2 รอบเหรอ นะผ เพิ่มอีก2 รอบใช่ไหมไหนขอดูสิไหนอันนี้คือ for แรกหา2ใช่ไหม for 2หาอะไรหา4ครับ โอเคแบบนี้ก็ได้คือ for ทั้งหมดเลยทั้งรอบครับ คนอื่นว่าไงนี่คือหมุนทั้งรอบเลยหมุนหมดเลยนะครับคนอื่นครับว่าไงครับคนอื่นคือแสดงว่าเพื่อนคอนเซปต์ได้แล้วก็คืออะไรครับคอนเซปต์เพื่อนก็คือจำทำใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าทำไมต้องทำอีกรอบเพราะว่ามันใส่เบรกไปแล้วใช่ไหมถูกเปล่าใช่มันใส่เบรกแล้วเนี่ย ครับ คือถ้าเราไปเติมอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะกลายว่ามันติดเบรกไปแล้วไงถ้าเจอมันออกเลยมันก็ข้ามไปตัวอื่นเลยนะครับโอเคน่าจะพอเก็ตไอเดียบ้างแล้วล่ะเอาละไปต่อไปการลบบ้างลบก็ไม่มีอะไรนะครับลบนะครับเช่นตอนนี้เรามี A B C D ต้องการลบ C ก็คือ remove นะครับ remove node list ก็สร้าง list มาธรรมดาถึง C ถึง D เจอเมื่อไหร่ปั๊บลบทันทีลองดูครับก็เอาของเดิมมาแก้ตรง for เนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยทำแค่เนี้ยนะครับเจอเลยครับจะได้ค่อยๆทำไปด้วยเนาะทีนี้ก็จะมี remove node list ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะไฟล์เนี่ยลองพิมพ์ดูก่อนนะครับใครพิมพ์ได้พิมพ์ก่อนผมอาจจะบอกแล้วนะที่ผมย้ำบ่อยๆนั่นคือหมายความว่าแสดงว่าวันนี้อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ new project ผม copy ไปให้นะครับในช่องแชทนะครับเรียบร้อยช่องแชทนะก็ไม่มีอะไรธรรมดาเนาะ A B C D เจอเมื่อไหร่เจอ C ปั๊บลบทิ้งเหลือ A B กับ D C หายแล้วนะแค่นั้นเองนะครับเอาละสรุปก็คือนะครับหลักๆก็คือจริงๆแล้ว Linked List กับ Java Linked List เนี่ยมันคือการทำงานที่เอาข้อดีของอะไรครับของ pointer ของ array และ pointer มารวมกันเพราะว่า array เนี่ยมันจะฟิก
address ฟิกตำแหน่งที่ประกาศแต่ link list เนี่ยมันไม่ฟิกมันสามารถเชื่อมโยงได้แต่ข้อเสียมันคือเวลาคุณจะค้นหามันเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นจากอะไรครับตำแหน่งที่ header ก่อนเสมอนี่คือข้อเสียของมันแต่มันยืดหยุ่นเวลานำไปใช้ใน Java นะครับก็ประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปของช่องเรานะครับเพราะ IT เข้าใจง่ายใกล้ตัวแล้วพบกันครับ